ครับ Blue Sky Channel ทีวีอาสาเพื่อประชาชนนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่านอกจากคนที่ตกทุกข์ระกำลำบากกับประสบอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่หลวงครั้งนี้นะครับยังมีน้องสัตว์เลี้ยงอีกหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับที่รอคอยความช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะเราซึ่งเป็นคนที่มีจิตอาสาบางคนหลงลืมไปนะครับว่าสัตว์เลี้ยงเองเขาก็มีหัวใจเขาพูดไม่ได้เขาบอกไม่ได้เขาส่งเสียงออกมาเราก็ไม่ทราบไม่สามารถจะรับรู้ได้ว่าเขาพูดสื่ออะไรออกมานะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญต้องบอกว่าแหมพิธีกรสาวของเราดูหมองไปเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีใครครับคุณแอนครับยังไง เดี๋ยวเราต้องเคลียร์กันก่อนนะเปล่าคะเดี๋ยวเราเคลียร์กันหลังไมค์นะครับวันนี้เนี่ยนะคะก็มีตัวแทน2ท่านค่ะจากโครงการคนสวยช่วยน้องหมานี่มาพูดคุยกับเราอันนี้ผมยืนยันนะคะก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ทั้ง2ท่านแนะนำตัวกันแล้วกันนะคะเริ่มจากด้านนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการนะโครงการของน้องชื่อ A Call for Animal Rights 1 คน 1 โครงการแหมเราก็เห็นสวยทั้งคู่เราก็นึกว่าเรามานั่นนะสิปกติอยู่เวทีนี้ก็มักจะมีแต่แขกรับเชิญผู้ชายกับพิธีกรเราก็จะเป็นคนที่สวยที่สุดคิดว่าตัวเองสวยแต่จริงๆแล้วของจริงมาเองของจริงมาเองเลยนอกจากสวยแล้วยังมีน้ำใจจิตใจงามสวัสดีทั้งสองอีกครั้งนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะให้ทั้ง2ท่านแนะนำตัวเลยเริ่มจากด้านนี้ค่ะค่ะชื่อไดซ์นะคะธนารัตน์เจริญรัตน์นะคะเป็นผู้ก่อตั้งโครงการคนสวยช่วยน้องหมานะคะแล้วก็ในโครงการนี้นะคะเราก่อตั้งมาเพื่อที่เราจะช่วยสัตว์เลี้ยงมาตลอดจนตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะเจอพวกปัญหาอุทกภัยอยู่แล้วค่ะแล้วก็จนมาอุทกภัยเราก็เลยลุยมาเรื่อยค่ะด้านข้างผมนี่นะครับชื่อแหวนค่ะชื่อแหวนค่ะออนซิลินเชิงสะอาดเป็นตัวแทนจากกลุ่ม A Call for Animal Rights เราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อผลักดันพรบคุ้มครองสัตว์ค่ะตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหาที่มีกรณีของค้าหมาที่นครพนมใช่ต้องเป็นข่าวทุกโครงมากแล้วก็สะเทือนใจคนที่เลี้ยงและก็รักสัตว์เลี้ยงมากเพราะมันรักใหญ่มากครับเริ่มที่น้องไดซ์น้องไดซ์เดี๋ยวนี้ทำไมสาวรุ่นใหม่ชื่อออกเสียงยากกันจริงค่ะเราเริ่มต้นการทำงานเป็นอาสาสมัครมาได้ยังไงคะคือเริ่มจากเรารักสัตว์เลี้ยงก่อนเลี้ยงหมาเองที่บ้านเลี้ยงแมวเองที่บ้านเราก็รักแล้วมันก็เลยเถิดไปบ้านข้างๆเลยเถิดไปไม่ค่อยดีแล้วเลยเถิดไปยุ่งกับหมาบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปยุ่งเรื่อยจนตอนหลังมันเริ่มมีหมาถูกทิ้งเยอะขึ้นข้างทางที่เขาผอมเขาคลอดลูกแล้วเขาไม่มีคนดูเขาโดนรถชนไม่มีเจ้าของไม่มีคนดูแลก็จะเริ่มจากเราก็ไปสอยเขามาขออนุญาตใช้คำว่าสอยนะเพราะว่าบางทีมันต้องสอยจริงๆอ่ะมันเอารถเทียบแล้วก็สอยเลยสอยขึ้นรถแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเขาน่าสงสารเราน่าจะเข้าไปช่วยเหลือใช่ค่ะแล้วก็เลยรวมพลเพื่อนๆที่อยู่ในอาชีพเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันสนิทกันและรักหมาเหมือนกันรักหมารักแมวเหมือนกันปกติทำงานแล้วใช่ไหมใช่ค่ะเป็นฟรีแลนซ์เป็นฟรีแลนซ์คนที่อยู่ในอุดมการณ์เดียวกันใช่ค่ะความคิดใกล้เคียงกันค่ะเรารวบรวมเพื่อนตอนนี้ที่อยู่ในกลุ่มของเราในโครงการมีประมาณกี่คนคะถ้าถามว่ามีประมาณกี่คนจริงๆอาจจะตอบยากเพราะว่าเราใช้ Facebook เป็นเซ็นเตอร์ในการคอนเนคกันทีนี้มันจะเป็นช่องที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดสุดนะเนาะเราใช้ Facebook เป็นเซ็นเตอร์แต่นี่ถ้ากลุ่มก่อตั้งจริงๆก็จะมีประมาณไม่กี่คนเองค่ะ10ไม่เกิน20คนนี่คือกลุ่มก่อตั้งเลยกับเพื่อนๆใดตั้งแต่แรกแต่ตอนนี้เฟรนด์ใน Facebook ของโครงการคนสวยช่วยน้องหมานะคะประมาณเกือบ 3,000 แล้วค่ะ 2,000 กว่าคนซึ่ง 2,000 กว่าคนเนี่ยเขาก็จะได้รับรู้ข้อมูลแชร์ข้อมูลคือทุกอย่างที่มันช่วยได้หมดอะค่ะจริงๆเริ่มต้นตอนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำท่วมไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยพิบัติอะไรเลยไม่เกี่ยวเลยใช่ค่ะคือแค่สงสารที่อาจจะมีหมาโดนทอดทิ้งโดนทำร้ายใช่โดนรถชนแล้วก็ทิ้งไปเขาก็ยังไม่ไปไหนเขาก็อยู่ข้างถนนตรงนั้นมันก็ไม่ไหวแสดงว่าเราต้องมีศูนย์พักพิงหรือว่าศูนย์ที่รับเลี้ยงหรือว่าเราต้องมีเพื่อนที่เป็นคุณหมอหรือไม่ฮะที่ต้องดูแลสารภาพว่าไม่มีเลยเหรอทุกคนนี่คือเลยจนตอนนี้ถามว่ามีความรู้พื้นฐานเรื่องการรักษาทุกคนอย่างแหวนกันหรือใดเองเนี่ยก็เริ่มมีความรู้ละพื้นฐานว่าน้องหมาอาการนี้คนจะเริ่มถามละพอมีอาการอย่างนี้เขาคืออะไรเราก็จะเริ่มตอบได้ละเพราะเราจากประสบการณ์แต่ถามว่าเราเชี่ยวชาญอย่างคุณหมอไหมไม่จริงๆเราก็ยังต้องพึ่งพาคุณหมอสัตวแพทย์อยู่แต่เราก็อาศัยที่ว่าโรงพยาบาลสัตว์ที่เขาใจดีเขาสนิทกับเราแล้วก็ไปจีบเขาว่าขอราคาพิเศษนั่นนู่นนี่งุ้งงิ้งไปคนสวยคุยกับใครก็เขาก็ยอมงุ้งงิ้งไปเขาก็ใจอ่อนเรื่อยๆก็เริ่มแบบตกหลุมเราละ
ทีนี้ถอนตัวไม่ได้แล้ว เป็น100 ตัวแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอครับก็ต้องล็อกคอกันไว้ ล็อกคอกันไว้เลย ประจำกันไปอย่างนั้น ใช่ค่ะ แต่ด้วยประสบการณ์ตอนเริ่มต้นจากแค่เพียงเราเลี้ยงเอง แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยข้างบ้าน แล้วก็จนกระทั่งไปสอยหมาคนอื่นเข้ามาที่เดือดร้อนก็มาเลี้ยง การดูแลรักษาตรงนั้นเราเริ่มต้นตอนเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนบางทีก็มีคนเขาก็พูดเหมือนกันนะบอกว่าจะไหวเหรอไม่คนเดียวก็จะแย่อยู่แล้วมีลูกน้องอีกเยอะแยะมากมายถ้าเราเป็นเราตัดสินใจเปิดในรูปของโครงการนั่นคือเราพร้อมที่จะรับบริจาคเงินแล้วก็เป็นเงินเหมือนส่วนรวมเราก็จะต้อง manage ดีๆว่ามีคนบริจาคทำบัญชีดีๆนู่นนี่ว่าบริจาคมาเป็นค่าอาหารค่ารักษาแยกกันเนี่ยตอนนี้พอมีอุทกภัยก็จะเป็นบัญชีต่างหากสำหรับอุทกภัยเราก็จะจัดสรรเต็มที่การบริหารจัดการยังไงครับเพราะว่าน้องหมาเขาคงพูดไม่ได้ว่าขอ1 ถุง 2 ถุงหรือว่าต้องมีเจ้าของพามาไหมต้องมีตัวคนยืนยันไหมต้องมีการจัดว่าเดือดร้อนน้อยกลางมากเหมือนแจกของอันนี้คุยกันโผล่เหมือนเปรียบเทียบกับคนไหมจริงๆถามว่าเหมือนไหมมันก็อยู่ในเบสที่คล้ายๆกันนะคะแต่ว่ามันขึ้นกับบางทีประสบการณ์เราเห็นว่าดูลักษณะการผอมโซของเขาบางทีเรายังไม่ตัดสินใจที่จะให้ถุงใหญ่เราแบบอาจจะลองเชิงเอาให้เขาก่อนถ้าเขาแบบแป๊บเดียวหมดแล้วโซมากแล้วลองดูว่าเราแวกนั้นมีคนพอที่จะเป็นตัวแทนเราในการให้อาหารน้องได้ไหมในวันอื่นที่เราไม่อยู่เราก็จะทิ้งไว้เลยในประมาณหนึ่งที่เขาอยู่ได้แต่ถ้าเขามากันเป็นครอบครัวแบบว่ามีน้องหมาพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆเราก็ต้องมีอาหารหมาเด็กไปเตรียมให้ด้วยอาศัยส่วนใหญ่จะพึ่งคนในชุมชนที่อยู่ละแวกนั้นค่ะมาถึงน้องแหวนบ้างครับน้องแหวนน้องเสื้อขาวนะครับเขาโน้ตมาว่าหรือจำแต่เสื้อขาวกับเสื้อดำน้องแหวนแล้วครับจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องการรณรงค์เรื่องกฎหมายคุ้มครองสัตว์คือก่อนหน้านี้ก็เริ่มเหมือนพี่ไดคือทุกคนเนี่ยก็จะช่วยกันทำอย่างเงี้ยคือไปฉกเขามาจากที่เขาอยู่เงี้ยแล้วก็เอามารักษาแล้วก็หาบ้านให้เขาเสร็จแล้วทีนี้พอมันมีนครพนมเนี่ยพวกเราก็แบบคือทนไม่ได้อะมันทนไม่ไหวเนาะก็ต้องมาแบบเรามาทำตรงนี้ไม่ได้ละเราต้องมารวมกันเราจะแยกกันอยู่ไม่ได้ตอนนั้นที่มีนครพนมนี่มาติดต่อกันแล้วใช่ไหมใช่ช่วยกันตอนนั้นเนี่ยงาน Walk จะมีงาน Call for Animal Rights Walk Rally งาน Walk Rally วันที่4 กันยายนที่สวนลุมพาน้องหมามาเดินมานั่นแหละค่ะก็คือกลุ่มใช้โครงการแล้วก็โครงการอื่นๆช่วยกันแล้วก็ทีมCallเป็นแอดมินมาช่วยกันก็จัดจนได้เป็น rally ใหญ่ออกสื่อเพื่อดูเหมือนว่า Call for Animal Rights นี่มีเป็นหน่วยงานที่มาจากต่างชาติไหมครับหรือว่าเราทำตั้งกันเองก็คือมีอยู่แค่นี้คือแอดมินจริงๆเนี่ย10 กว่าคนเหมือนกันแล้วก็อาศัย Facebook ตอนแรกเราก็จะไม่ทำเป็นเคสเล็กๆแบบนี้ก็คือ movement ของเราอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเราจะไปช่วยเคสใหญ่ๆอย่างเช่นป้าแดงร่มเกล้าหรือคุณประกิตที่สระบุรีก็คือหมาเป็นแบบ300-400 ตัวอาจจะไปล้างคอกไปบริจาคอาหารหมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีมีน้ำท่วมเข้ามาแอดมินแค่10 คนเนี่ยแล้วบางคนก็ออกพื้นที่ไม่ได้เราก็ต้องอาศัย Facebook เพื่อที่จะแบบรวบรวมทีมอาสาที่เขาแบบมาจากที่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยย้อนไปถึงกลุ่มที่ตั้งตอนแรกแล้วมีการรณรงค์เรื่องที่น้องหมาโดนจับที่นครพนมมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกฎหมายคุ้มครองสัตว์ยังไงฮะตอนนั้นต้องไปศึกษาหาข้อมูลมาก่อนไหมฮะใช่คือตอนนั้นเราก็ไปศึกษากันก่อนนะคะว่ากฎหมายณปัจจุบันเป็นยังไงแล้วติดอะไรเงื่อนไขจริงๆของกฎหมายคืออะไรจริงๆมีไหมครับตอนนี้บ้านเราจริงๆอะกฎหมายบ้านเราเนี่ยอยู่ในใช่เข้าไปจ่อคิวละที่จะออกมาแต่มันยังไม่ออกอาจจะด้วยสาเหตุอะไรหลายๆอย่างเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของกฎข้อบังคับอะไรของระเบียบของรัฐสภาเขาอะนะคะแล้วมันก็ผ่านมาหลายรัฐบาลผ่านมาหลายยุคหลายสมัยมากไม่หลุดสักทีคือบางทีเรื่องยังค้างอยู่ที่รัฐบาลนี้แต่ว่าต้องเปลี่ยนรัฐบาลแล้วพอผ่านใช่ตอนนี้เริ่มต้นใหม่ก็จะต้องมาเริ่มต้นใหม่ปีมากแล้ว10 กว่าปีแล้วค่ะมีผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยเขาลุยกันมานานมากเราไม่ถือว่าเราผ่านมาหลายรุ่นแล้วนะพอถึงรุ่นเราไม่รู้ว่าจะต้องส่งต่ออีกรุ่นนึงหรือเปล่าไม่รู้ต้องส่งต่อแค่ไหนแต่เราก็พยายามทำให้มันแบบเกิดเขาเรียกอะไรนะพลังเสียงประชาชนนะคะให้สื่อได้เห็นให้ประชาชนที่เราทำได้มีผู้ใหญ่เขารู้เรื่องพรบเนี่ยก็ให้เขาทำในส่วนเราก็เรียกพลังเสียงพลังเงียบออกมาตัวกฎหมายฉบับนี้ถ้าจะให้อธิบายสั้นๆพอสังเกตมันช่วยน้องหมาหรือช่วยสัตว์เลี้ยงยังไงฮะค่ะสิ่งที่เราถ้าในกฎหมายนะคะสิ่งที่เราเรียกร้องจริงๆอ่ะเราไม่ได้ห้ามไม่ให้พูดอันนี้พูดชาวบ้านภาษาชาวบ้านเลยนะคะห้ามไม่ให้กินอย่างที่เราเห็นในข่าวเราไม่ได้ห้ามจุดนั้นแต่เราเป็นการรณรงค์ว่าคนที่เลี้ยงต้องดูแล
ต้องดูแลให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาต้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับเหมือนที่คนมีสิทธิ์ที่จะได้รับ นั่นคืออาหาร ดูแลสุข บ้า ภาน พตามความเหมาะสม อาหารบ้านที่อยู่นู่นนี่รักษาเขาต้อง คือพูดง่ายๆถ้าคุณเลี้ยงเขาคุณต้องมีความรับผิดชอบ ใช่ค่ะ ให้เขาอยู่ได้อย่างปกติสุขแหละ ใช่ค่ะ ไม่อาจจะไม่ถึงขนาดต้องดีมากแต่ขอให้เขาอยู่ได้ หมายความว่าก็ต้องมีบทลงโทษถ้ามันเป็นกฎหมายถ้าคุณไม่ทำคุณจะต้องโดนลงโทษ1 2 3 4ซึ่งตอนนี้เรารณรงค์ให้มันมีอย่างนั้น ใช่เพราะว่า มันไม่มี ปัจจุบันมันยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ หมาจ เห็ ร น จัดด้วยหมาจรจัดแมวจร ก็ จั คื ด อกฎหมายอันเนี้ยได้มองว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นเลย ครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของวงจร เพราะวงจรเนี่ยคือคนซื้อมาเลี้ยงไม่ไหวทิ้งเขาก็กลายเป็นหมาจรจัด ใช่ ทิ้งโดยที่ไม่ทำหมันเขาก็อ ครั อก บ ลูกออกหลานหมาจรจัดก็เยอะขึ้น แล้วกลุ่มพวกเราก็ไปช่วยอีกปลายทาง คือมันก็เลยเป็นวงกลมไม่จบ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ากฎหมายอันนี้ออกได้จริง ๆ วงกลมมันค่อนข้างสมบูรณ์ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ตามล่าไปไล่ทำหมันหมาจรกันอยู่ โอ้โห แต่ก็ยาก นี่พวกคุณทำทุกอย่างเลยเหรอครับเก่งจัง ทุกอย่างสารพัด หยิบมันเองด้วยอะไร ใช่ค่ะ บางทีเคยเจอบางเคสแบบเจ้าของย้ายบ้านอย่างเงี้ย ค่ะ สำคัญ ไม่เอาไป 1ไม่เอาไป2เอาไปด้วย แต่ไม่ดูแลระหว่างเดินทางน้องตกรถมา เราก็ได้รับมีคนโทรมาแจ้งเราก็วิ่งไปสอยเอามาก็อาบน้ำหาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ ในเรื่องกฎหมายเราก็คงเป็นสื่อนะเราก็ต้องพยายามช่วยรณรงค์ด้วยเหมือนกัน ใช่ ส่วนหนึ่ง ค่ะ นะครับแต่ในเรื่องของจิตอาสานี่ต้องชื่นชมน้องๆนะครับต้องชื่นชมทั้งกลุ่มด้วย คือตอนนี้น้องๆอาจจะรออยู่กฎหมายยังไม่ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่รออยู่นี่แหละสิ่งที่เราทำได้ พอจะทำได้เราก็ทำอย่างเช่นช่วงนี้ น้ำท่วมก็ไปช่วยน้องหมาใช่ไหมคะ ใช่ แต่ละท่านมีความประทับใจตรงไหนบ้างที่เวลาเราไปช่วยน้องหมากันแต่ละครั้ง ถ้าทางใดนะคะคือด้วยความที่ใดจะต่างจากเอาคอตรงที่ถ้าในกรณีเคสน้ำท่วมนะคะ อันนี้เราก็จะแยกกันทำงานโดยอิสระแต่ วิ ว่า ธีการ จะจอยกัน คนละอย่างกัน แต่โดยพื้นฐานนะคะ ค่ะ อย่างอาคอเนี่ยจะเป็นทีมใหญ่ของน้องแหวนเนี่ยเขาจะเป็นทีมใหญ่ก็คือจะมีแอดมินคือเหมือนกับมีกลุ่มคนแบบมีแอดมินหนึ่งกลุ่มมีหลายทีมย่อยที่จะออกพื้นที่ได้หลายพื้นที่เคสใหญ่ๆมีอาสาเยอะแต่ของไดเนี่ยด้วยความโครงการไดที่เป็นโครงการสารภาพเป็นโครงการที่ไซส์กลางๆ ค่ะ ครับ แอดมินบัญชีบริหารลงพื้นที่อยู่ที่ไหนคนเดียว อันนี้เป็น แต่จะได้เพื่อนๆ เป็นแบบว่ารวมศูนย์อำนาจเลย รวมกันนัดเสร็จ แต่จะได้เพื่อนๆค่ะจะได้น้องๆแอดมินที่เป็นเพื่อนใน Facebook เขาก็แบบเอ้ยพี่หนูอาสาด้วยหนูรักหมาด้วยก็ไปลุยด้วยกัน ทุกวันนี้ก็จะได้แอดมินใน Facebook ได้อาสาใน Facebook มาช่วย นอกจากน้องหมาแล้วสัตว์เลี้ยงอื่นๆที่มีแบบเป็นเคสแปลกๆแล้วดูโอ้โหมีเลี้ยงด้วยเหรอ มีกระ ฉัน ต่าย มีกระต่าย มีคน มี บอก หนู มาแจ้งแบบกระต่ายเป็น200ตัว ใช่ หรือ เป็ แบ น บ ฟาร์ม 200 ตัว แกสบี้ หนูใช่ คื คือ อ เห เห มื มื อ อน น ก กั ระ บ บะกระบะละ เขาเป็นฟาร์ม 20ตัวแต่20กระบะ โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาเป็นฟาร์มแล้วเขา เป็น ทิ้ง ฟาร์มแล้วเขาหนีน้ หนีน้ำ แล้วเจ้าของไม่สามารถที่จะเอาไปด้วยได้ ใช่ ถ้าในกรณีนี้ อืม เราช่วยยังไงคะ ก็สอย สอยอยู่ดี สอยอยู่ดี หารถก็คือต้องสัมภาษณ์ก่อนว่าระดับน้ำเท่าไหร่ ใช่ค่ะ เราต้อง ใช้ เช็ค รถ ก่อน สูงแค่ไหน ใช่เรือไหม เรือไหม เรือพายได้ไหมถ้าเข้าลึกต้องเรือเครื่อง ค่ะ เรือยนต์อะไรอย่าง อัน เงี้ นี้ ย ก็พอๆกับถามเวลาเข้าไปช่วยคนเหมือนกันนะ ใช่เหมือนกันค่ะคือจริงๆมันเทมเพลตเดียวกัน อืม เพียงแต่สุนัขเนี่ยมันสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะยากเพิ่มมาสเต็ปหนึ่งคือ เจ้าของอยู่ไหมเป็นอีกหนึ่งคำถามที่เราต้องมี แล้วน้องดุไหมถ้าเจ้าของไม่อยู่แล้วน้องดุอันนี้งานยากงานช้า มาก ต้อง เพราะเรา มีกรงอีก ใช่เพราะเราไม่มีสิทธิ์ไปยิงยาน้อง อืม ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วถ้าน้องอยู่ในบ้านล็อกกุญแจปิดประตู เราก็ไม่มีสิทธิ์ทะลวงเข้าไปเอาน้องออกมาทำให้เราแบบลองยืนมองแล้วเฮ้ยน้ำมันขึ้นแล้ว ผมก็เห็นนะบางทีเข้าไปช่วยคนแล้วคนออกหมดแล้วหมาก็ ลอยคออยู่ ร้องเรียกเราก็ไม่รู้จะเข้า บา ไป งที ช่วย ก็ ด้วย อ วิ ยู่ ธี บน ไหน ระเบียงบ้าน ใช่ อยู่บนหลังคา ความพร้อมของพวกเรา ความพร้อมของเราว่าเรามีความพร้อม และให้ความมั่นใจกับผู้ที่โทรศัพท์มาหาพวกเราว่าเราสามารถช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหน สารภาพว่า สารภาพว่าไม่ ทุก ไม่ ครั้ง สา ที่รั มา บ รถ โทรศัพท์นี่50 ตลอด ต้องพูดคำนี้เลยค่ะว่า ขอโทษนะคะคือเราไม่รับปากแต่ถ้าเราอยู่หน้างานแล้ว เราไปได้เราจะโทรทันที คือต้องทำใจว่าการช่วยเหลือเนี่ยมันไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ สเต็ปแรกอาจจะแบบว่า อ่า ช่วยกระจายข่าวก่อน ใช่ หาทีมอาสาก่อนว่าทีมไหนเขาจะรวบรวมกันเป็นละแวกนั้นไหม มันต้องจัดรูท โอเค นะ ไป คะมันต้องจัดรูท มันไม่ถึงขนาดที่เรียกว่าเรามีทีมแพทย์เป็นสัตวแพทย์ ใช่เพราะเราไม่ มี ขนาด ทีม นั้น ขับเรือ มีทีม ใช่ ขับรถ มีรถเตรียมพร้อม มีเรือเตรียมพร้อมไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ เลย ตอนนี้อย่างปู่บัตรเนี่ยโชคดีอย่างคือได้รับความช่วยเหลือจาก
ทั้งศิลปินดาราคุณพีชสรา โอ้ วุธ เหรอฮะโอ้น่ารัก พี่เก๋ชลดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีจีบกับกรมปศุสัตว์ไว้ ก็เลยสามารถที่จะโทรช่วยเหลือ ใช่ว่าจิกนะบอกดีๆไม่เชื่อ มาจีบค่ะจีบ อ๋อ จีบดีกว่าจีบดีกว่า ก็จะมี จีบ ก็ บ้าง จะมีร บ้าง ถ จิก มีเรือแล้วก็มีพี่ๆแข็งแรงเข้าไปช่วยกันอะไรอย่างนี้ ส่วนอย่างของไดเนี่ยก็จะเป็นว่าได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทเอกชน อย่างที่เพิ่งได้รับมาเนี่ยก็คือ Aero Class อันนี้ต้องขอบคุณผ่านสื่อเลย โอ้ นะขอบคุณ ดี จ ครับ ริง ๆ เลยค่ะ Aero Class เนี่ยสนับสนุนเรือเครื่อง เพราะก่อนหน้านี้ได้ช่วยมาประมาณเกือบ10 เคส10 ที่สอยหมามาประมาณเกือบ100 ตัวไม่ได้มีเรือเครื่อง ครับ จ้วงกันมันเลยค่ะ จ้วงกันกล้ามขึ้นเลยค่ะมีบาง ดู เคส หุ่นบอบบางไม่น่าจะจ้วงเลย กล้ามขึ้นก็ได้อาสาช่วยกันจ้วงนะคะ อืม ก็5ไปกลับบางที10 โลเราก็ไม่ไหว ครับ แต่พอได้เรือเครื่องปุ๊บ เอา เราสามารถลุยน้ำลากกันก็มี ยังมีแรงกันอยู่นะ ยังพร้อมที่ช่วย ยังช่วยได้ ต่อไปอีกนะ นี่เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนชุดค่ะ เหรอครับ ออกต่อไปรังสิต เอาละถ้าคนที่เดือดร้อนนะครับ หรือว่าไปเห็นน้องหมาไปเห็นสัตว์เลี้ยงที่ตกระกำลำบากอยู่โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้ จะติดต่อน้องได ทั้ง จะติดต่อ ส น้ อ อง ง โค แห ร ว ง น การ ได้อย่าง ได้ ไร ยังไงบ้าง ถ้าง่ายๆเข้า Facebook ค่ะ ถ้าของแหวนจะเป็น A call for animal rights ค่ะ ถ้าของได้จะเป็นจริงๆเสิร์ชง่ายๆเสิร์ชเป็นภาษาไทยใช้เสิร์ชเอาเลยก็ได้ค่ะเป็นโครงการคนสวยช่วยน้องหมาภาษาไทย อ๋อ ค่ะ ใช่ หรือว่าถ้าเป็นลิงก์ก็จะเป็น www.facebook.com/ เป็นภาษาคาราโอเกะค่ะ คนสวยช่วยน้องหมา ขึ้นให้ที่หน้าจอนะฮะ อ่า เดี๋ยวคุณผู้ชมดูหน้าจอ ใช่ น่าจะ ค่ะนี่แหละค่ะ น่าจะทราบนะครับว่าจะติดต่อคนสวยช่วยน้องหมาและคนสวยอีกคนหนึ่งใน A Call for Animal Rights ยังขาดอาสาสมัครไหมครับมีคนสวยอีกคนน้องแอน ยินดีเลยค่ะต้องการเลยค่ะขอรับไปได้เลยรีบมา ได้ครับเดี๋ยวจบรายการคุยกันเราเอง ไม่ นะ ต้องมีการแบบว่าลงชื่อลงทะเบียนอะไรยังไง คือถ้าเกิดว่าเรามีใจอยากมาเรามาพูดคุยกันได้เลยไปด้วยกันได้เลยใช่ไหม เพราะว่าทีมอาสาเนี่ยบอกก่อนเลยนะคะเผื่อผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจอยากจะเป็นอาสา ครับ อันนี้บอกเลยว่าสำหรับการช่วยเหลืออาสาทุกทีมอะค่ะคือเราสามารถรับได้หมด ไม่ว่าคุณจะถนัดทางด้านไหน ถ้าคุณขาลุยได้ตากแดดลุยน้ำได้ไม่กลัวอะไรเลย อุ้มหมาจรได้อุ้มหมาขี้เลื้อนได้ อันนี้บอกตรงๆคุณต้อง ลุยเลย คุณก็ทำได้เลย ตัดแดดได้ หรือถ้าคุณไม่ถนัดตรงนั้นคุณอยากมาทำเป็นแอดมินมาช่วยประสานงานโทรตามหรือคุณมีชาแนลรู้จักรถ6 ล้อที่เราต้องเช่าทุกวันนี้เรายังต้องเช่าอยู่รถใหญ่ ครับ รถเล็กเข้าพื้นที่ไม่ได้เราก็ต้องเช่า คุณก็ช่วยประสานงานตรงนี้ หรือประสานงานในเรื่องของการกรองเคส อย่างที่บอกว่าต้องเช็คข้อมูล มันช่วยได้หมดทุกทาง อ่า เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมทางบ้านสนใจเรียนเชิญนะคะติดต่อเราได้เลย เราไม่ต้องเชิญเลยเชิญกันเองดีมากครับ สุดท้ายนะคะอยากจะให้ทั้งสองท่านฝากว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้อยากจะให้เกิดขึ้นกับน้องหมาหรือว่าอยากจะให้คนมาช่วยๆกันในตอนนี้มากที่สุดคืออะไร ทางไหน ได้ส ก่ อ อน น ก็ได้ครับ ยังไงนะเดี๋ยวนะอยากจะให้เขามาช่วยใช่ไหมโอเคงั้นฝากก่อนแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยสำหรับคนที่ประสบภัยก่อนเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ประสบภัยก่อนนะคะ ขอว่า 1. ช่วยเหลือตัวเองแล้วช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงของคุณด้วย อันนี้ขอเลย ครับ คุณถ้าคุณช่วยเหลือแบบเอาเขาออกมาไม่ไหว อยากให้ช่วยแบบให้เขาอยู่ในที่แห้ง ครับ ที่อาสาหรือใครจะเข้าไปช่วยเขาได้ ครับ โดยที่เขาไม่เป็นอะไรไปซะก่อน ครับ แต่ถ้าคุณยังไม่ประสบภัย อยากให้คุณดูแลน้องหมาให้ดีที่สุด ครับ อย่าให้เขาอดอยาก อย่าให้เขาหลุดไปเป็นหมาจรทำหมันเมื่อถึงเวลา การทำหมันได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ช่วยระยะยาวได้ดีมาก อืม ค่ะ ครับน้องแหวนครับสั้ ข น อง ๆนิดหนึ่ง พี่ไดเขาพูดเรื่องผู้ประสบภัยไปละ อืม ของหวานพูดถึงคนที่สัญจรผ่านไป อืม ผ่านมา ถ้าเห็นน้องหมาเนี่ยเขาตะกุยน้ำอยู่ เออ คือแบบ ช่วยหน่อย เถอะค่ะ จริง คือแบบว่า ค่ะ เราเห็นแล้วเราแบบ เรา คือ ทำใจไม่ ไม่ ได้ ได้ จริงใช่ คือหาที่แห้งให้เขาหรือถ้าคุณไม่กล้าจับ เอาอาหารไปโรยอะไรก็ได้คือณตอนเนี้ยคือให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อที่โอเค ถ้ามีอาสาผ่านไปเขาจะได้ไปหยิบมา คือง่ายๆว่าอย่าปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างนั้น แพรโฟมหรืออะไรทุกอย่างที่มันลอยได้เนี่ย ช่วยได้หมด น้องหมาเขาตะกุยขึ้นไปได้ ครับโอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ นอกจากสวยแล้วจิตใจยังงามด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ น้องไดซ์และก็น้องแหวน ขอบพระคุณครับ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะ ส่วนช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาพูดคุยกับคุณหมอบ้างนะคะ เป็นอาจารย์นายสัตวแพทย์ดรณัฐสิทธิ์ตันสกุลนะคะ อาจารย์ประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนค่ะว่าเราจะสามารถช่วยสัตว์เลี้ยงในภาวะน้ำท่วมได้อย่างไรบ้างค่ะ สักครู่ครับ
เปลี่ยนเมื่อใดที่มีปัญหาเมื่อนั้นเจอเธอเข้ามายืนมือส่งความมั่นใจทุกสิ่งที่เธอทำไว้มันบอกว่าการจริงใจให้กันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงยืนเคียงข้างกายไม่หลบหนีเมื่อยามมีภัยจะหนักเพียงใดไม่เคยทอดทิ้งก็ซึ้ง